เรื่องราวของความรักต้องห้ามระหว่างคนกับปีศาจงูจงถูกจองจำไว้ใต้เจดีย์หลวงเหลยเฟิงกลายเป็นตำนานรักของนางพญางูขาวตำนานพื้นบ้านของจีนเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะก่อนจะไปฟังใครที่ชื่นชอบคลิปของลองฟังสตอรี่แล้วยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเอาไว้ได้นะคะและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะทุกคนเวลาลองฟังสตอรี่ลงคลิปจะได้แจ้งเตือนไปที่ทุกคนค่ะในอดีตเมื่อนานมาแล้วณเมืองหางโจวมีเรื่องเล่าขานกันทั่วบ้านทั่วเมืองว่ามีพญางูขาวอยู่ในป่าจนกระทั่งเรื่องนี้ได้ยินไปถึงหมองูคนหนึ่งเขาจึงได้ออกเดินทางเพื่อไปตามหาพญางูขาวหมองูตามหางูขาวอยู่หลายวันจนกระทั่งเขาก็จับงูขาวได้หมองูตั้งใจจะฆ่างูตัวนั้นและตั้งใจไว้ว่าจะเอาดีงูไปขายแต่ทันใดนั้นก็มีชายหนุ่มเข้ามาห้ามพร้อมกับบอกว่ามันเป็นบาปอย่าได้ฆ่ามันเลยชายหนุ่มผู้นั้นบอกกับหมองูว่าเขาจะจ่ายเงินค่างูให้และเขาได้ช่วยชีวิตงูตัวนั้นไว้เขาปล่อยงูเข้าไปในป่าก่อนงูตัวนั้นจะเลื้อยเข้าป่าไปมันได้หันมามองและจดจำใบหน้าของหนุ่มผู้นั้นจากนั้นงูขาวตัวนั้นก็ได้บำเพ็ญตบะเป็นระยะเวลาถึง 1,000 ปีจนกระทั่งสามารถแปลงกายเป็นสาวงามมีนามว่าไปสู้เจินโดยมีงูเขียวที่บำเพ็ญตบะมา500 ปีแปลงกายเป็นหญิงสาวชื่อเสี่ยวซิงที่เลื่อมใสและคอยติดตามสีเซียนบัณฑิตหนุ่มจิตใจดีเป็นคนสุภาพอ่อนน้อมเขากำลังออกเดินทางเพื่อไปสอบเลื่อนขั้นเป็นบัณฑิตอยู่มาวันหนึ่งไปสู้เจินและเสี่ยวซิงได้ไปเที่ยวเล่นที่ทะเลสาบซีหูเมื่อเดินทางถึงสะพานไปสู้เจินได้พบเห็นบัณฑิตหนุ่มที่สง่างามคนหนึ่งท่ามกลางหมู่คนจำนวนมากไปสู้เจินก็จำได้ทันทีว่าสีเซียนคือชายคนที่ช่วยนางเอาไว้เมื่อชาติที่แล้วและนางก็หลงรักเขาและต้องการตอบแทนคุณงูเขียวจึงร่ายเวทมนต์ลับๆทำให้ฝนตกลงมาสีเซียนบัณฑิตหนุ่มเห็นหญิงสาว2 คนยืนตากฝนจึงเอาร่มมาให้พวกนางส่วนตนเองนั้นยืนอยู่ห่างๆปล่อยให้ฝนสาดตัวเองจนเปียกไปหมดไปสู้เจินเห็นสีเซียนเป็นคนที่ซื่อทำให้รู้สึกรักเขามากๆส่วนสีเซียนก็หลงรักในความงามของหญิงสาวเช่นกันพวกเขาทั้งสองได้นัดพบกันอยู่บ่อยครั้งจนในที่สุดทั้งสองจึงได้แต่งงานกันและเปิดร้านขายยาเล็กๆรักษาโรคให้กับผู้คนบริเวณทะเลสาบซีหูทั้งสองใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขจนกระทั่งวันหนึ่งหลวงจีนฟ้าไห่เจ้าอาวาสวัดจินซานได้บังเอิญผ่านมาที่ร้านขายยาของพวกเขาพอดีและสัมผัสได้ว่าภรรยาของสีเซียนนั้นเป็นปีศาจงูขาวนะคะหลวงจีนฟ้าไห่จึงได้เข้าไปเตือนกับสีเซียนว่าภรรยาของเขาที่ตั้งท้องอยู่นั้นไม่ใช่มนุษย์แต่เป็นปีศาจจำแรงมาเมื่อสีเซียนได้ยินก็โกรธมากเขาไม่เชื่อนะคะและได้ไล่ให้หลวงจีนฟ้าไห่ออกไปแต่ก่อนที่หลวงจีนฟ้าไห่จะออกไปเขาได้ทิ้งเหล้าสงหวงไว้ให้สีเซียนและบอกว่าถ้าได้ดื่มกินจะช่วยขจัดเพศภัยสิ่งอัปมงคลชั่วร้ายไปได้สีเซียนเขาได้ลองดื่มกินเหล้าสงหวงแล้วก็รู้สึกดีขึ้นเมื่อไปสู้เจินกลับมาด้วยความหวังดีเขาได้ลิ้มเหล้านั้นให้ไปสู้เจินกินด้วยแต่เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเมื่อไปสู้เจินได้กินเหล้าเข้าไปแล้วนางก็เผลอหลับไหลไปร่างของนางก็เริ่มกลับกลายเป็นร่างเดิมจนกลายเป็นปีศาจงูขาวสีเซียนตื่นขึ้นมาพบงูขาวตัวใหญ่ขดอยู่บนเตียงก็ต้องตกใจกลัวแทบสิ้นสติหลวงจีนฟ้าไห่ได้กลับมาหาสีเซียนอีกครั้งและชักชวนให้เขาทิ้งภรรยาไปบวชที่เจดีย์เหลยเฟิงแต่สีเซียนก็รักไปสู้เจินมากถึงนางจะเป็นปีศาจแต่ก็เชื่อว่านางไม่อาจจะทำร้ายตนได้แน่
เขาจึงได้ปฏิเสธคำชวนของหลวงจีนไปหลวงจีนฝาไห่จึงได้ลวงสีเซียนว่าให้ไปทำบุญก็ยังดีผลบุญจะได้ส่งผลให้ภรรยาของเขาไม่ให้กลายร่างเป็นปีศาจได้สีเซียนคนซื่อหลงกลและได้ตามหลวงจีนฝาไห่ไปเขาจึงถูกบังคับให้บวชที่วัดแห่งนั้นไปสู้เจินที่ตอนนี้กำลังท้องอยู่พอรู้เรื่องราวทั้งหมดก็ได้เดินทางมาขอร้องให้หลวงจีนคืนสามีให้ตนแต่หลวงจีนฝาไห่ก็ไม่ยอมนะคะพร้อมกับบอกว่าเป็นปีศาจก็ต้องอยู่ส่วนปีศาจคนก็ต้องอยู่ส่วนคนเพราะถ้าหากมนุษย์อยู่ร่วมกับปีศาจจะทำให้มนุษย์ผู้นั้นมีอายุขัยที่สั้นลงและยิ่งไปกว่านั้นมันผิดกฎสวรรค์เจ้าจงอย่าทำบาปอีกเลยไปสู้เจินได้ยินดังนั้นก็ทำให้เธอโกรธมากจึงได้เกิดการต่อสู้ขึ้นไปสู้เจินได้ร่ายเวทมนต์เรียกลมเรียกฝนจนทำให้เกิดน้ำท่วมเดือดร้อนกันไปทั่วการต่อสู้ระหว่างไปสู้เจินและหลวงจีนฝาไห่สร้างความเสียหายเป็นอย่างมากไปสู้เจินที่ใกล้คลอดเต็มทีนางก็ไม่อาจสู้หลวงจีนฝาไห่ได้นะคะทุกคนหลวงจีนฝาไห่จึงได้จับนางไปคุมขังไว้ใต้เจดีย์เหลยเฟิงในบริเวณทะเลสาบซีหงส่วนนางงูเขียวก็ได้นำลูกของไปสู้เจินที่ยังไม่ได้ฟักออกจากไข่หนีไปได้นะทุกคนถึงแม้ว่านางปีศาจงูเขียวจะเสียใจแค่ไหนแต่ตัวเองก็เป็นปีศาจที่บำเพ็ญตบะมาได้แค่500 ปีขนาดสู้เจินที่บำเพ็ญตบะมาตั้ง 1,000 ปียังพ่ายแพ้ดังนั้นจึงเกินกำลังที่ตนจะช่วยเหลืออะไรได้เวลาก็ได้ล่วงเลยผ่านไปนานถึง20 ปีลูกชายของสีเซียงและไปสู้เจินโตเป็นหนุ่มเขามีชื่อว่าสีซื่อหลินเขามีนิสัยซื่อตรงจิตใจดีและอ่อนน้อมเหมือนกับสีเซียนแต่ก็มีความเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวเหมือนกับไปสู้เจินผู้เป็นแม่เป็นผู้มีความกตัญญูรู้คุณและมีเหตุผลนางปีศาจงูเขียวนั้นได้เล่าเรื่องราวของพ่อและแม่ของเขาให้เขาฟังอยู่เสมอสีเซ่อหลินเสียใจมากและต้องการที่จะช่วยแม่ของตนออกมาจึงได้เดินทางไปหาหลวงจีนฟ้าไห่ทางด้านหลวงจีนก็เห็นใจจึงได้บอกเขาว่าตอนนี้แม่ของเขายังไม่หมดเวรหมดกรรมทั้งยังทำน้ำท่วมให้ผู้คนเดือดร้อนไปทั่วทางที่จะช่วยเหลือได้ก็คือให้สีซื่อหลินไปสอบเป็นจองหวนให้ได้ก่อนแล้วอ้อนวอนต่อสวรรค์ก็ยังพอมีหนทางช่วยได้บ้างสีซื่อหลินจึงร่ำเรียนอย่างหนักและไปสอบจนได้เป็นจองหวนเขาได้มาคุกเข่าอ้อนวอนสวรรค์อยู่3 วัน 3 คืนจนสวรรค์เห็นใจและเห็นแก่ความกตัญญูของเขาจึงปล่อยแม่ของเขาออกมาซึ่งทำให้แม่ของเขาหมดกรรมไม่ต้องไปเป็นงูอีกแล้วในที่สุดการรอคอยที่ยาวนานก็จบลง3 พ่อแม่ลูกจึงได้กลับไปอยู่พร้อมหน้ากันอย่างมีความสุขก็จบลงแล้วนะคะเรื่องราวตำนานความรักของนางพญางูขาวซึ่งเป็นตำนานพื้นบ้านของจีนถ้ามีเนื้อหาผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับลองฟังสตอรี่ด้วยนะคะ